วัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบทูโทนฐานสีมีสองสีด้านในก็จะเป็นสีเข้ม ด้านนอกเป็นสีขาว ด้านหลังก็เก็บงานเรียบร้อย ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป อุปกรณ์มีดังนี้ ริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2 สีส้มพาสเทล 4 เส้น ยาว 48 เซนติเมตร สีขาว 4 เส้น ยาว 37 เซนติเมตร เหรียญ แหนบ และกรรไกร เรามาเริ่มทำดอกกุหลาบฐานสีด้วยการนำริบบิ้นสีส้มพาสเทลพับลงมา 10 เซนติเมตร ให้ด้านสั้นอยู่ด้านบน จับริบบิ้นเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าไปในเส้นที่ 1 แล้วคล้องเส้นที่ 3 แล้วดึงให้กระชับ นำเหรียญมาวาง พับริบบิ้นเส้นที่ 1 ลงมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 แล้วสอดล็อกริบบิ้น พลิกกลับด้าน สอดเก็บริบบิ้นทางขวามือทั้ง 4 เส้น พลิกกลับด้าน พับริบบิ้นไปด้านหลัง2 ครั้ง ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วกดให้เป็นรอย แล้วสอดจากทางขวาเข้ามาทางซ้าย ดึงให้กระชับ ทำเหมือนกันทั้ง 4 เส้น นำริบบิ้นสีขาวสอดเข้าไปใต้ริบบิ้นสีส้ม โดยสอดเข้าไปประมาณ 3 เซนติเมตร ให้ปลายริบบิ้นยื่นออกมาเล็กน้อย แล้วพับไว้ เวลาหมุนริบบิ้นจะได้ไม่เลื่อนหลุด ทำให้ครบทั้งหมด 4 เส้น จับริบบิ้นมาเรียงกันทั้ง 8 เส้น แล้วหมุนริบบิ้นไปทางขวา หมุนให้ได้1 รอบครึ่ง จับริบบิ้นสีขาวโค้งลงมาแบบนี้ แล้วสอดใต้มุมแหลมสีขาว ปล่อยริบบิ้นสีส้มออกไป จับริบบิ้นสีขาวโค้งลงมาแบบเดิม แล้วสอดใต้มุมแหลมสีขาว ทำเหมือนเดิมทำให้ครบทั้งหมด 8 เส้น แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับ จับริบบิ้นสีส้มทั้ง 4 เส้น หมุนให้ได้1 รอบครึ่ง แล้วพับริบบิ้นไปด้านหลัง สอดลงที่ช่องนี้ ริบบิ้นจะออกมาใต้เส้นสีขาว ทำเหมือนกันทั้งหมด 4 เส้น
ดึงกลีบดอกให้เท่ากัน ตัดปลายริบบิ้นส่วนเกินออก แล้วจับริบบิ้นสีขาวพับมาด้านหน้าแล้วพับไปด้านหลังข้าม1ช่องสอดลงที่ช่องนี้แล้วจับริบบิ้นสีขาวไปคล้องด้านหลังกลีบสีส้มดึงให้กระชับทำเหมือนกันทั้งหมด4เส้นแล้วจัดกลีบดอกให้เท่ากันจับริบบิ้นสีส้มพับมาด้านหน้าไปทางซ้าย2ครั้งสอดช่องทางซ้ายใต้เส้นสีส้มแล้วจัดกลีบดอกให้ตั้งขึ้นทำวนไปทางซ้ายทำเหมือนกันทั้งหมด4เส้นจับริบบิ้นสีขาวพับมาด้านหน้าแล้วพับไปด้านหลังข้าม1ช่องสอดลงที่ด้านหลังสีส้มนำริบบิ้นสีขาวไปคล้องด้านหลังกลีบสีส้มแล้วดึงริบบิ้นให้กระชับทำให้ครบทั้งหมด4เส้นสำหรับเส้นที่4ให้สอดเข้าไปในเส้นที่1ก่อนแล้วค่อยสอดด้านหลังสีส้มจัดกลีบดอกให้เท่ากันพลิกกลับด้านพับริบบิ้นด้านขวาลงมาแล้วจับริบบิ้นด้านบนพับไปด้านหลังแล้วสอดลงด้านล่างทางขวาตัดปลายริบบิ้นส่วนเกินออกทำเหมือนกันทั้งหมด4เส้น
ดอกกุหลาบทูโทนในรูปแบบใหม่ ใช้ริบบิ้นฐาน4ใส่เหรียญได้ในขณะที่เริ่มทำ เป็นลายที่เรียบง่ายแต่น่ามอง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ